ยอดหนี้ผ่อนรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาสูงอันเนี้ยไม่มีอะไรผิดปกติแต่ที่มันแย่คืออะไรรู้ป่ะคือยอดหนี้ผ่อนรถมันสูงไม่พอยอดผิดนัดชำระหนี้มันกำลังสูงขึ้นมากๆด้วยค่ะซึ่งคลิปนี้ทรายจะมาพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจปริศนาซึ่งเอาจริงๆนะไอตัวเลขเศรษฐกิจปริศนามีในทุกประเทศแม้กระทั่งประเทศที่ได้ชื่อว่าเปิดเผยทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจมากที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกามันยังปริศนาเลยซึ่งทรายจะยกตัวอย่างความตัวเลขปริศนาเนี่ยจากวงการการผ่อนรถยนต์ของสหรัฐอเมริกานี่แหละเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ายอดผิดนัดชำระหนี้สูงที่สุดในรอบ15ปีแต่ที่มันแย่กว่านั้นคือคนที่ผิดนัดชำระนี้ไม่ใช่คนรายได้ต่ำๆอีกต่อไปนะกลายเป็นคนที่รายได้ค่อนไปทางสูงแล้วด้วยแบบคนที่ทำเงินได้ปีละ5 ล้านบาทต่อปีอะไรอย่างนี้แหละที่เป็นคนผิดนัดชำระหนี้แล้วความตัวเลขปริศนาอันนี้คือน่าสงสัยมากว่าต่อไปนี้จะเชื่อใครได้ใครบอกแล้วถูกที่รายงานออกมาเป็นทางการถูกไหมเพราะล่าสุดแม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์เองนะเพิ่งจะไล่ผอ. BLS ออกเพราะบอกว่ารายงานตัวเลขปลอมตกลงอะไรจริงเธอผิวสวยป่ะดูดิเฮ้ยผิวตอนนี้ใสกระจกสุดๆพูดจริงๆเลยเพราะว่ากินอันนี้คอลลาเจนแมคโดสของ Glory ค่ะคือมันเป็นแบบวิตามินผิวแบบแมคโดสจริงๆซองนึงอันนี้มี7 เม็ดบอกตรงๆเลยนะคือลองไปแค่8 วันแล้วดูผิวดีแกวิงปะคิดว่าดีเหมือนดีกว่าไปดริปวิตามินผิวที่คลินิกนะมันจะให้ฟีลแบบดูดิผิวฟูรูขุมขนกลิบหน้ากระชับขึ้นมาเลยอะแล้วตรงนี้เห็นปะเนี่ยเพิ่งมีสิวนะที่คางซูมเข้ามาดิเผยแห้งเร็วมากเวอร์แล้วแถมแทบจะไม่ทิ้งรอยดำอะไรไว้เลยด้วยกินยังไงมันถึงได้ผลเร็วขนาดนี้ไม่บอกไปฟังข่าวก่อนดิเวลาเศรษฐกิจมันแย่มากหรือแย่น้อยให้ดูจากยังไงรู้ป่ะอยากให้นึกภาพตามเป็นแบบพีระมิดแบบนี้นะซึ่งไอ้พีระมิดเนี่ยเป็นพีระมิดของรายได้คนละกันที่ฐานพีระมิดอะคือคนที่มีรายได้น้อยทั้งหลายของโลกใบนี้เวลาที่มันเกิดปัญหาเศรษฐกิจเป็นวิกฤตขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เยอะอะไรอะคือพวกที่มีรายได้น้อยหรือว่าที่ฐานพีระมิดอะมันจะโดนน้ำท่วมขึ้นมาก่อนคือเขาก็ซวยก่อนนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันเริ่มรุนแรงขึ้นมันจะเหมือนน้ำที่ท่วมสูงขึ้นนะแล้วมันก็จะไปท่วมทำให้คนที่มีรายได้ปานกลางจนถึงคนที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงอ่ะต้องสำลักกับพิษวิกฤตเศรษฐกิจไปด้วยซึ่งตอนนี้ไอความน้ำท่วมสูงจากวิกฤตเศรษฐกิจที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยกำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่ะดูจากวงการการผ่อนรถในสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้ยอดผิดนัดชำระนี่มันเพิ่มสูงขึ้นแบบผิดปกติมา2 ปีแล้วคนที่ผิดนัดชำระหนี้รถยนต์มากที่สุดตอนนี้นะไม่ใช่คนรายได้น้อยๆคือคนที่มีรายได้อยู่ที่ปีละ 150,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือคนที่ทำเงินได้แบบปีละ5 ล้านอ่ะที่เริ่มผ่อนรถไม่ไหว Bloomberg รายงานตัวเลขจาก Vantage Score นะคะว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ขั้นต่ำนะอยู่ที่ 150,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าปีละ5 ล้านบาทนี่แหละที่ผิดนัดชำระหนี้มากกว่า2 ปีที่ผ่านมามากกว่าถึง 20% เลยยอดนี้เป็นยอดที่สูงขึ้นมากกว่าคนที่มีรายได้กลางๆคือประมาณ 45,000 ถึงไม่เกิน 150,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มากกว่าคนที่มีรายได้แบบไม่ถึง 45,000 ด้วยซึ่งเอาจริงๆตรงนี้ใจความคิดเห็นส่วนตัวนะใจคิดว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยอ่ะเขามียอดผิดนัดชำระหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นไปก่อนหน้านี้เยอะแล้วปีนี้ก็เลยแบบไม่ได้เพิ่มสูงอีกมากขนาดนั้นซึ่งยอดการผ่อนหนี้รถยนต์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ก้อนใหญ่อยู่ค่ะอยู่ที่ทั้งหมดนะรวมกันทั้งประเทศอยู่ที่ 1.65 ล้านดอลลาร์สหรัฐพื้นที่ที่มีการผิดนัดชำระหนี้มากที่สุดก็จะเป็นโซนที่รัฐที่มีรายได้ไม่มากนะคะอย่างเช่นมิสซิสซิปปีค่ะอันดับ1เลยอยู่ที่ 9.8% หลุยเซียนาอยู่ที่ 8.4% แล้วก็จอร์เจีย 7.8% ทำให้ยอดการผิดนัดชำระหนี้ก็คือคนเริ่มไม่จ่ายหนี้รถยนต์กันแล้วเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยสูงกว่าปี 2009 หลังแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสอีกก็คือเป็นยอดที่สูงที่สุดในรอบ15 ปีที่ผ่านมาถ้างั้นทำไมถึงเอาตัวเลขตอนนี้ไปเปรียบกับตอนแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสเอาจริงๆตอนนี้เศรษฐกิจมันดูไม่ได้แย่แบบไม่ได้เข้าสู่วิกฤตชัดเจนขนาดนั้นมันน่าจะดีกว่าตอนสมัยแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสหรือเปล่าเพราะว่าอะไรตลาดหุ้น S&P 500 ยัง all time high อยู่เลยใช่ป่ะอัตราการว่างงานก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น 4.2% โอเคอยู่นะ
ถ้างั้นเรามาดูปัญหาให้ละเอียดกว่านี้อีกนิดแล้วก็ใกล้กว่านี้อีกหน่อยดีไหมคะเดี๋ยวทรายจะไล่เรียงตัวเลขให้ดูว่าเอาจริงๆแล้วมันมีตัวเลขที่บอกสุขภาพอาการของเศรษฐกิจตอนนี้อยู่นะเช่นว่าโอเคคนที่เริ่มผิดนัดชำระหนี้คือคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงใช่ปะไม่มีตังค์ผ่อนรถก็คือไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ด้วยพอคนไม่มีตังค์ผ่อนไม่มีตังค์ซื้อรถตัวเลขที่ตามมาตัวเลขแรกเลยนะคะคือสต็อกรถคงค้างขายไม่ออกที่มันแบบเยอะมากค่ะตอนนี้ในสหรัฐอเมริกานะคะมียอดรถที่มันคงค้างขายไม่ออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 ล้านคันแล้วพวกดีลเลอร์ที่เป็นตัวแทนขายรถทั้งหลายก็กำลังทยอยปิดตัวด้วยตัวเลขที่2นะคะที่บอกสุขภาพของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาตอนนี้คืออัตราการบริโภคที่ติดลบค่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะทุกคนรู้ใช่ป่ะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่บริโภคฉ่ำมากเป็นผู้บริโภคอันดับ1ของโลกและปกติแล้วเนี่ยอัตราการบริโภคในสหรัฐอเมริกามันไม่ติดลบนะคะมีไปติดลบแบบเยอะที่สุดจริงๆคือตอนโควิดติดลบไป 3.3%และที่เหลือคือไม่มีติดลบเลยคนอเมริกาบอกแล้วว่าบริโภคเก่งจนกระทั่งมาตอนนี้ค่ะอัตราการบริโภคในสหรัฐอเมริกาติดลบ 0.1%แล้วตัวเลขที่3นะคะก็คือตัวเลขอัตราการจ้างงานคนที่มีรายได้สูงซึ่งอย่างที่บอกไปแหละว่าตอนนี้ปรากฏการณ์การผิดนัดชำระหนี้คือการไม่จ่ายหนี้ผ่อนรถที่มันเพิ่มสูงขึ้นน่ะมันไม่ได้มาจากคนรายได้น้อยมันมาจากพวกไวท์คอลล่าทั้งนั้นแหละไวท์คอลล่าก็คือพวกทำงานออฟฟิศแล้วแบบรายได้ดีๆมีความมั่นคงในชีวิตอะจากชาร์ตนี้แสดงให้เห็นว่าอัตราการจ้างงานตำแหน่งที่มีรายได้สูงๆคือมีรายได้หลักแบบ$100,000 สหรัฐต่อปีนะมันลดลงมากๆค่ะแล้วมันลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2004 จาก 63% ตอนนี้มันเหลือแค่ 52.4%ณจุดนี้เนี่ยคือที่ผ่านมาเนิ่นนานที่ใครเคยมีรายได้มั่นคงมีเงินเดือนดีทำเงินได้ปีแล้วแบบโอ้ยเป็นหลัก$100,000 สหรัฐแล้วดันไปติดกับความรายได้สูงของตัวเองนะโดยการที่แบบว่าเงินเดือนฉันสูงฉันดูมั่นคงใช่ป่ะฉันก็ผ่อนบ้านแพงฉันก็ผ่อนรถแพงฉันก็ส่งลูกเข้าโรงเรียนแพงใช้ของหรูกินอยู่สบายแล้วก็มีภาระพวกหนี้สินที่จะต้องผ่อนเยอะๆอ่ะพวกนี้ก็คือเจ็บตอนนี้แหละเพราะว่าพวกงานที่รายได้สูงมากๆขนาดนี้นอกจากเขากำลังพยายาม lay off แล้วหาสมัครใหม่ก็คือยากขึ้นมากตัวเลขที่4คือตัวเลขอัตราการจ้างงานเด็กจบใหม่ค่ะ youth unemployment แก๊งเด็กจบใหม่ที่เพิ่งเรียนจบแล้วจะหางานทำเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรียกว่าจังหวะที่แย่ที่สุดที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานเลยนะคะเพราะมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจไม่ดีอะดิแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านด้วยแบบ AI อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ AI มาแย่งงานพวกเด็กจบใหม่ไปอีกถ้าเกิดว่าตำแหน่งงานไหนเนี่ยมันไม่ได้ต้องการแบบคนมาทำจริงๆเขาใช้ AI กันหมดแล้วซึ่งดูจากชาร์ตนี้นะคะเราจะเห็นแบบสีดำคืออัตราว่างงานทั่วๆไปอยู่ที่ 4.2% ส่วนสีฟ้าคืออัตราว่างงานของเด็กจบใหม่ซึ่งมันแซงไปค่ะมันไปอยู่ที่ 5.8% แต่โอกาสนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่เด็กจบใหม่ทุกคนที่หางานทำยากเรียกว่าใครที่จบมาสกิลถูกต้องเป็นที่ต้องการของตลาดก็คือโดนแย่งตัวฉ่ำค่าแรงแพงหนักมากนะคะจะเห็นว่าคนที่จบด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยอัตราจ้างงานเพิ่มขึ้น127%แต่ยุคนี้คือบอกเลยใครจบมาสายแบบธุรกิจดั้งเดิมพวกอาร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ก็เหนื่อยหน่อยนะน้องอัตราการจ้างงานแก๊งเนี้ยติดลบไปเลย 20% มาร์ค ซาดีหัวหน้าทีมวิเคราะห์เศรษฐกิจของ Moody's Analysis บอกอย่างนี้นะคะว่าความตึงเครียดทางการเงินเนี่ยมันกำลังกลืนกินคนที่มีรายได้น้อยกินไปเรียบร้อยแล้วมันก็กำลังไต่ขึ้นมาถึงครัวเรือนที่มีรายได้ปานกลางแล้วก็มีรายได้สูงบวกกับเฟดที่ไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยไม่ยอมเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายสักทีแล้วก็ไปบวกกับหนี้ที่มันขึ้นมาสูงมากๆตั้งแต่ตอนโควิดค่ะทำให้ตอนนี้ประชาชนจำนวนมากคือไม่สามารถที่จะ handle รับมือกับอัตราหนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นมาพร้อมๆกับอัตราดอกเบี้ยท่วมท้นได้มากขนาดนี้คือแบบจ่ายกันไม่ไหวค่ะเฮ้ยตกใจยิ่งอ่านยิ่งเครียดเศรษฐกิจเหรอไม่เครียดเรื่องผิวมากกว่าคือเอาจริงๆนะจากใจคนที่เคยผิวโทรมผิวมีสิวแนะนำให้กินอันเนี้ยคอลลาเจนแมคโดสของกอรี่ค่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะว่าซองนึงมันเป็นยังไงเพราะว่ากินแล้วคือผิวมันใสแล้วมันมีความสุขเวลาผิวเราดีเข้าใจปะซองนึงมันก็จะมีเนี่ยแมคโดส7 เม็ดแกะให้ดูแบบนี้นี่แบบนี้
คือใจรู้สึกว่ากินแล้วผิวมันดีผิวมันตึงสู้แบบไปดริปวิตามินผิวเข้มข้นที่คลินิกได้อะมันเป็นวิตามินพรีเมียมจากแลบญี่ปุ่นค่ะ1 max dose เท่ากับ1 max drip 1 โดสคืออัดแน่นมากมีคอลลาเจนแบบ max dose จากงานวิจัยว่าเข้มข้นกว่าคอลลาเจนทั่วไป30เท่าเลยคือกับวิตามินผิวในเนี้ย1 ซองนะแมคโดสนี้แบบไม่ต้องกินตัวไหนเพิ่มแล้วแค่นี้จบครบทุกเรื่องผิวในซองมีส้มเลือดวิตามินดริปผิวแบบนอนกลูตาค่ะแบบบูสต์ผิวใสสว่างมาเลยมีแอสตาแซนตินกับไวน์ดำค่ะตัวนี้คือให้มาแบบเต็มแม็กซ์คือนี่แหละตัวที่ทำให้หน้าฟูรูขุมขนแบบละเอียดกลิปแบบนี้แล้วก็มีวิตามินไลโคปีนเข้มข้นอันนี้ก็คือตัวที่ทำให้แบบมันไม่เป็นสิวค่ะที่บอกว่าสิวที่ใต้คางทรายตรงนี้หายแบบแห้งเร็วมากๆแล้วแทบจะไม่ทิ้งรอยดำเลยก็คือจากตัวนี้แล้วก็คือบอกเลยทรายลองมาหลายตัวมันไม่ใช่คอลลาเจนทุกตัวนะคะที่มันจะได้งานผิวสวยจึ้งแบบนี้เอาจริงๆแนะนำเลยผิวดีขึ้นมากๆกินคอลลาเจนแมคโดสของ Glory Mac Dose Max Drip มากมาแล้วตัวเลขที่5คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่ง2 ปีที่ผ่านมาค่ะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา Federal Reserve ที่นำโดยโจโรม พาวเวลเนี่ยนะคะคุณลุงใจแข็งมากยืนยันคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่อัตราสูงมาแบบนานแล้วเนี่ยล่าสุดก็คือไม่ยอมลดนะคะแม้ว่าตลาดแรงงานหรือว่าอัตราการไม่ชำระหนี้การเบี้ยวหนี้นั่นแหละมันจะเพิ่มขึ้นแบบเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยในทุกวงการที่ใจเล่าไปก่อนหน้านี้หนี้บ้านอเมริกาใช่ป่ะนั่นก็ยอดผิดนัดชำระหนี้สูงรองลงมาก็คือเนี่ยหนี้ผ่อนรถก็ยอดผิดนัดชำระหนี้สูงอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฟดเขายืนยันเลยว่าเป้าหมายเดียวของเฟดคือกำจัดเงินเฟ้อเขาจะต้องไม่ลดอัตราดอกเบี้ยจนกว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกามันจะลดลงมาอยู่ที่เป้าหมายคือ 2% มันก็ไม่ถึงสักทีซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงเนี่ยนะคะมันมีผลโดยตรงเลยค่ะกับอัตราการผิดนัดชำระหนี้ที่มันสูงขึ้นเพราะว่ามันอัตราดอกเบี้ยสูงเท่ากับดอกเบี้ยมันสูงใช่ไหมเท่ากับภาระหนี้สินมันก็ยังสูงอยู่ค่ะคนก็เลยจะมีปัญญาเอาเงินมาจ่ายหนี้จ่ายดอกกันได้ลำบากขึ้นนะคะซึ่งเหตุผลที่คุณเจอโรม พาวเวลแกบอกว่าไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าแกบอกว่าเอ้าลดทำไมเศรษฐกิจตอนนี้มันก็มั่นคงอยู่แล้วนะอัตราการว่างงานก็ดูดีอยู่นะตลาดแรงงานก็ดูยังมีงานกันเต็มที่อยู่เลยเอาจริงดิจริงไปฟังเสียงดูดิ Despite elevated uncertainty, the economy is in a solid position. The unemployment rate remains low, and the labor market is at or near maximum employment. แล้วที่เจอโรม พาวเวลเขาจะต้องอ้างอิงถึงอัตราการจ้างงานเนี่ยเพราะว่าไออัตราการจ้างงานมันคือโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจของประเทศค่ะประเทศไหนที่มีการจ้างงานสูงคนก็จะมีงานมีเงินแล้วระบบเศรษฐกิจมันจะดีเองแต่ตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าประเทศไหนเนี่ยไปดูเลยถ้าเกิดว่าอัตราการจ้างงานเนี่ยมันต่ำลงเนี่ยนะคะคนไม่มีงานก็ไม่มีเงินแล้วพอประชาชนไม่มีเงินเศรษฐกิจมันจะแย่ลงมาของมันเองแบบเป็นระบบเลยค่ะแต่เอาจริงๆไอ้ตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐอเมริกานี่มันพิศวงนะพอยิ่งดูข่าวยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชื่อใครดีวะเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้ค่ะ Bureau of Labor Statistics หรือว่า BLS นะคะรายงานว่ามีการเพิ่มขึ้นของตำแหน่งงานจำนวน 73,000 ตำแหน่งซึ่งไอ้ 73,000 ตำแหน่งเนี่ยมันต่ำกว่าที่มีการคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งบางแห่งบอกเลยนะคะว่าอัตราที่มีการจ้างงานเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ที่ราวๆ 150,000 ถึง 200,000 ตำแหน่งซึ่งเฮ้ย 150,000 ถึง 200,000 เนี่ยต่างกับ 73,000 เยอะมากๆนะแล้วดูอัตราการว่างงานในสหรัฐอเมริกานะก็เพิ่มขึ้นจริงๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 4.2% ไงเพิ่มนิดนึงอะแต่มันก็คงแย่มั้งเพราะว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยมันแปลว่าอัตราว่างงานเพิ่มขึ้นมันจะเท่ากับแปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะแล้วไอ้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันดันมาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีในยุคของใครโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยนะคะว่าตัวเลขไม่จริงงานนี้ผอ BLS ซวยค่ะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์สั่งปลดเอริกาแม็กเอนทาเฟอร์ผู้อำนวยการ BLS ออกทันทีเลยนะคะเพราะโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าแม็กเอนทาเฟอร์ทำตัวเลขออกมาให้เขาดูแย่และเอาจริงๆเนี่ยแม็กเอนทาเฟอร์ทำงานให้กัมลาแฮร์ริสใช่ไหมไม่รู้อันนี้ไม่มีหลักฐานแต่ถ้าเกิดว่าให้ชายไปดูอีกตัวเลขหนึ่งมาเทียบเคียงกันก็คือ non farm payroll ตัวเลขการจ้างงานเดือนกรกฎาคม 2025 นะไอ้ที่เขารายงานว่า 73,000 มันอาจจะดูไม่เกินจริงก็ได้เปล่าเพราะว่าตำแหน่งการจ้างงานไต่ระดับลงเรื่อยๆเลยนะตั้งแต่ปี 2022 แล้วอะ
ส่วนวิธีพิสูจน์ว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจอะไรปริศนาอะไรจริงไม่จริงเถียงกันไปเถียงกันมาหาหลักฐานมายืนยันเป็นแบบตัวหนังสืออะไม่ค่อยได้ประโยชน์หรอกค่ะแล้วก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าอะไรจริงไม่จริงอยู่ดีอะนะแต่สิ่งที่มันจะแบบตะโกนออกมาดังๆทะลุตัวเลขเลยเหมือนสายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะคือสภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงจากนี้ไปค่ะ